นี่คือหนึ่งในเรือชั้นอควาเรียสลำดับที่ 4 สร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นเรือสำรวจทะเลและวิจัยทางสมุทรศาสตร์แถมยังเป็นเรือชั้นอควาเรียสลำสุดท้ายที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำเพื่อเป็นฐานวิจัยลอยน้ำเพื่ออุทิศการสำรวจและศึกษาระบบนิเวศที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเรื่องราวความเป็นมาและสเปคเรือลำนี้จะเป็นยังไงมารับฟังกันครับสวัสดีครับผมบิ๊ก MCTH นะครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรือ Atlantis เรือพี่น้องชั้นอควาเรียสลำดับที่ 4ที่เป็นเรือสำรวจทะเลและวิจัยทางสมุทรศาสตร์บนโลกของเรามีการสำรวจมหาสมุทรไปแล้วเพียง 5% เท่านั้นซึ่งน้อยกว่าการสำรวจอวกาศที่มีการทำแผนที่และรู้ตำแหน่งดวงดาวและวัตถุอวกาศดังนั้นเราก็ควรที่จะหันมาสำรวจทะเลที่ยังไม่ถูกค้นพบบนโลกของเราที่มาของชื่อเรือ Atlantis ลำนี้ตั้งตามชื่อเมือง Atlantis ในตำนานกรีกโบราณที่มีความรุ่งเรืองและมีอำนาจสูงส่งทางทะเลแต่เมืองก็ได้ล่มสลายและจมลงสู่ใต้ทะเลตามในบันทึกของเพโตรนักปรัชญาชาวกรีกโบราณแต่เพื่อให้สื่อถึงน้ำและเมืองในเวลาเดียวกันเรือ Atlantis ลำนี้ได้มีการออกแบบและดัดแปลงเป็นพิเศษโดยเฉพาะและไม่เหมือนเรือหรือยานลำไหนทั้งหมดของชั้นอควาเรียสที่มีเทคโนโลยีสูงสุดเพื่อเป็นฐานวิจัยลอยน้ำและเป็นฐานสำรวจใต้น้ำพร้อมศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์น้ำที่เป็นอควาเรียมภายในตัวเรือซึ่งให้อารมณ์คล้ายกับเมืองลอยน้ำจริงๆเพราะภายในเรือก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในการใช้ชีวิตบนเรือที่ออกทะเลในเวลานานๆเหมือนกับเรืออควาเรียสแต่เรือลำนี้มีการออกแบบพิเศษโดยเฉพาะตัวก็คือลำตัวเรือด้านซ้ายและด้านขวาสามารถแยกออกจากตัวเรือหลักได้และสามารถเดินทางไปหน้าน้ำไหนก็ได้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการสำรวจและศึกษาใต้ทะเลในแต่ละพื้นที่บนโลกใบนี้แถมลำเรือที่แยกออกจากเรือแม่ก็มีเรือดำน้ำสำรวจใต้น้ำประจำอีก9ลำที่สามารถสำรวจใต้น้ำบริเวณกว้างได้ซึ่งนั่นมันก็จะกลายเป็นเรือที่ค่อนข้างสามารถทำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทางสมุทรศาสตร์ทั้งสำรวจศึกษารักษาและอนุรักษ์ไปในเวลาเดียวกันแถมยังเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดของเรือชั้นอควาเรียสทั้งหมดมาดูสเปคเรือกันนะครับเรือลำนี้ใน Minecraft ผมสร้างในสเกล 1.8:1 ก็คือหมายความว่าเรือลำนี้มันใหญ่กว่าในสเกล Minecraft ไป 1.8 เท่าเริ่มที่ความยาวของลำตัวเรือหลักอยู่ที่ 1,080 บล็อกความกว้างของลำตัวเรือ 105 บล็อกแต่ถ้านับรวมส่วนกว้างทั้งหมดของเรือก็จะกว้างถึง 165 บล็อกตัวเรือกินน้ำลึกอยู่ที่ 20 บล็อกและน้ำหนักของตัวเรืออยู่ที่ประมาณ 180,000 ตันในส่วนของความยาวของลำตัวเรือที่แยกออกจากกันได้ยาวอยู่ที่ 662 บล็อกความกว้างของลำตัวเรือ 61 บล็อกแต่ถ้านับส่วนกว้างของเรือทั้งหมดก็จะกว้างถึง 121 บล็อกตัวเรือกินน้ำลึกอยู่ที่ 14 บล็อกและน้ำหนักตัวเรืออยู่ที่ประมาณ 55,000 ตันน้ำหนักเรือรวมทั้งหมด3ส่วนอยู่ที่ 290,000 ตันความเร็วสูงสุดด้วยเครื่องยนต์เวฟโมชั่น2เครื่องของเรือแปลงเป็นพลังงานเจ็ตขับเคลื่อนหลัก4ตัวและเจ็ตขับเคลื่อนหลักสำรอง4ตัวรวมกันอยู่ที่40น็อตหรือ74กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้งให้กับเรือลำนี้กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับเริ่มด้วยเรดาร์ตรวจการ3มิติ3ตัวที่ระบุตำแหน่งในทะเลและในอากาศได้ครบทั้งระยะทางทิศทางและความสูงเรดาร์ตรวจจับระยะไกล ANSP-6 มีอยู่8จุดบนสะพานเรือทำหน้าที่ตรวจจับวัตถุบนพื้นผิวทะเลและวัตถุในอากาศได้พร้อมกันเรดาร์ตรวจการรอบลำเรือแบบ2มิติทำหน้าที่ตรวจจับระบุตำแหน่งพื้นผิวน้ำและในอากาศในระยะใกล้เรดาร์สภาพอากาศรอบลำเรือทำหน้าที่ตรวจจับการเคลื่อนที่ของหยาดน้ำฟ้าเช่นฝนพายุลูกเห็บรวมถึงการพยากรณ์อากาศและแจ้งเตือนสภาพอากาศภายในเรือลิฟต์ขนส่งตรงกลางลำตัวเรือหลักด้านหน้า2ตัวและด้านท้าย2ตัวของลำตัวเรือฝั่งซ้าย3ตัวและของลำตัวเรือฝั่งขวา3ตัวรวมทั้งหมดเป็นลิฟต์10ตัวเครนยกทั้งหมด12ตัวเครนยกแรงแม่เหล็กทั้งหมด16ตัวระบบกันน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดไปใช้บนเรือ8แท้งที่บำบัดน้ำเสียบนเรือ4แท้งเสาติดต่อสื่อสารระยะไกลผ่านดาวเทียม5เสาระบบลดรางไฟฟ้า2รางระบบคลีบกันโค้งของลำตัวเรือมีทั้งหมด16ตัวแผงโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้าเรือไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับเรือหน่วยรถดับเพลิงและหน่วยรถบริการขนส่งประจำดาดฟ้าเรือเพื่อความรวดเร็วในการปฏิบัติภารกิจเอาละครับมาถึงจุดที่ทุกคนอยากจะรู้กันแล้วนะครับว่าเรือลำนี้จะมีอะไรบ้างที่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกบนเรือมาดูกันเลยนะครับเริ่มด้วยศูนย์รักษาพันธุ์สัตว์น้ำบนเรือถึง4ตู้ใหญ่บนเรือ
รวมถึงที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเดินเยี่ยมชมอควาเรียมจริงๆห้องแลบวิจัยทางวิทยาศาสตร์บนเรือ3ห้องห้องปฏิบัติการภารกิจทางทะเล8อาคารโรงอาหาร2อาคารตึกห้องพักลูกเรือสำหรับลำตัวเรือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา2อาคารเรือดำน้ำสำรวจขนาดเล็กรวม8ลำเรือดำน้ำสำรวจขนาดใหญ่พิเศษ2ลำและเนื่องจากเรือสามารถแยกลำตัวออกจากกันได้ดังนั้นก็จะแบ่งออกเป็น2ทีมได้แก่ Atlas 1 และ Atlas 2 โดยมี Atlantis เป็นหับศูนย์กลางปฏิบัติภารกิจทางทะเลที่สามารถติดต่อสื่อสารทางไกลระหว่าง Atlas 1 และ Atlas 2 ได้เอาละครับสรุปก็คือเรือ Atlantis ลำนี้เป็นทั้งเรือสำรวจศึกษารักษาอนุรักษ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทางสมุทรศาสตร์ที่สามารถเดินทางไปหน้าน้ำไหนก็ได้เพื่ออุทิศการสำรวจและศึกษาระบบนิเวศที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือน้ำทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรือลำนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับผมและแล้วก็ครบทั้ง4พี่น้องเรือชั้นอควาเรียสทั้งหมดแต่ก็ยังมีเรือและยานในกองทัพของผมที่ยังไม่ได้พูดและให้ข้อมูลในรูปแบบคลิปรีวิวแบบนี้ถ้าอยากฟังเรื่องราวความเป็นมาและสเปคของเรือและยานลำต่อๆไปจะมีอะไรยังไงบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าใครอยากเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของกองทัพเรือป้องกันตนเอง Big MCTH ก็สามารถเข้าร่วม Community Server Discord ของช่องได้นะครับในนั้นก็จะมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่มาพูดคุยหรือโชว์ผลงานสร้างสรรค์ของตัวเองทั้ง Minecraft งานวาดและอื่นๆอีกมากมายภายใน Discord นี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับผมและขอขอบคุณทุกคนบนหน้าจอนี้ที่ได้เลี้ยงโกโก้ผมผ่านระบบ YouTube Membership นะครับขอบคุณที่คอยสนับสนุนให้ผมได้มีแรงทำคลิปคอนเทนต์ดีๆของช่องต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ